สวัสดีครับ Back at it again with UrboyzLeeO Oh yeah วันนี้ผมจะไปนั่งเรือเล่นไม่ใช่เรือใหญ่ๆนะครับเรือเล็กๆที่นั่งได้คนหนึ่งว่าแค่2 คนฝรั่งเรียกกันว่าคุณนุ๊กตอนเดินทางจากที่ผมอยู่เซนต์พอลก็ประมาณ45 นาทีนะครับรัฐมินนิโซตาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูนะครับเวลาไปถึงที่นู่นเอานะครับตอนนี้เรามาถึงแล้วก็บรรยากาศก็โอเคแต่เรามาสายหน่อยเพราะฉะนั้นเราจะดูช็อตเทปคือไม่ไกลมากเดี๋ยวไปชมกันต่อไปนะครับพูดตีไว้ดิตอนนี้เรากำลังจะเดินออกทางนะครับเอานะครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ใส่ลุยเราอยู่ที่แม่น้ำโขงthey want on sun at the dock เราเที่ยวแล้วมึงเราตลอด you don't have to rush you know you can go anytime Hi guysตอนนี้ก็พักระหว่างครึ่งทางต้องไปไกลก็เพื่อนๆตอนนี้รอเพื่อนอยู่นะครับโอเคแค่นี้ก่อนเดี๋ยวดูวิดีโอหน้าเลยครับเอาละนะครับเพื่อนๆทุกคนตอนนี้เราก็เดินทางออกหลังจากพักสักพักหนึ่งก็คงใช้เวลาอย่างน้อยก็ชั่วโมงนึงโอเคอ๋อเลยครับเพื่อนๆตอนนี้น้ำก็เริ่มแรงขึ้นหน่อยนะยังไงเราก็ค่อยไปสบายOh, not that deep, huh? I'm walk up there, Eva. Y'all never brush my hands,